ถ้าสหรัฐอเมริกาบุกอิหร่านอะไรจะเกิดขึ้นนี่เป็นคำถามที่น่าคิดมากนะครับวันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์สถานการณ์สมมุตินี้กันแบบเจาะลึกเลยตั้งแต่ชนวนเหตุไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้นครับคือคำถามที่ว่าถ้าสหรัฐบุกอิหร่านเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพสองฝั่งมาเจอกันนะครับแต่ผลกระทบเนี่ยมันจะลามไปทั่วโลกเลยแล้วภาพที่เราจะได้เห็นกันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาละครับเราจะมาค่อยๆไล่เรียงภาพของสงครามนี้กันไปทีละสเต็ปเลยนะฮะตั้งแต่ไม้ขีดก้านแรกที่ถูกจุดไปจนถึงปลายทางที่อาจจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับวิกฤตภายในของอิหร่านเองคือก่อนที่เราจะไปพูดถึงการลบจากภายนอกเนี่ยเราต้องเข้าใจสถานการณ์ข้างในของอิหร่านกันก่อนซึ่งตอนนี้มันก็เปรียบเสมือนกับกล่องดินปืนดีๆนี่เองที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อคือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในอิหร่านเองก็ร้อนระอุอยู่แล้วนะครับมีการประท้วงทั่วประเทศเลยจากปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเงินเฟ้อความโกรธแค้นของประชาชนซึ่งรัฐบาลก็ตอบโต้ด้วยมาตรการที่รุนแรงมากมีการตัดอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วในขณะเดียวกันสหรัฐก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าเฮ้ยอาจจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งกำลังทหารปัจจัยทั้งหมดนี่แหละครับที่มันจะทำให้การบุกอิหร่านถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะมันจะซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิดมากๆเลยเอาละครับทีนี้มาดูกันที่ทางแรกในการใช้กำลังทหารกันบ้างนั่นก็คือการโจมตีแบบจำกัดวงหรือ limited strike เพื่อหวังผลทางยุทธศาสตร์โดยที่ไม่ต้องส่งทหารราบเข้าไปเต็มรูปแบบเป้าหมายของการโจมตีแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนมากครับก็คือพุ่งเป้าไปที่การทำลายขีดความสามารถในการรบของอิหร่านโดยตรงไม่ว่าจะเป็นฐานยิงขีปนาวุธศูนย์บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC ที่เรารู้จักกันดีซึ่งเป็นหน่วยที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอิหร่านเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพวกโรงงานนิวเคลียร์และยุทโธปกรณ์สำคัญด้วยแต่มันก็มีโอกาสที่จะเกิดผลตรงกันข้ามเลยนะครับคือมันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเรียกว่า Rally Around the Flag Effect คือแทนที่รัฐบาลจะอ่อนแอลงใช่ไหมครับกลายกันว่าประชาชนที่เคยไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยกลับหันมารวมพลังกันเพื่อต่อต้านศัตรูจากข้างนอกซะงั้นซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันจะยิ่งทำให้กลุ่มผู้มีอำนาจเดิมโดยเฉพาะ IRGC เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกแล้วถ้าการโจมตีแบบจำกัดวงมันไม่ได้ผลล่ะนี่แหละครับคือจุดที่สถานการณ์มันจะบานปลายไปสู่การบุกแบบเต็มรูปแบบซึ่งภาพของสงครามมันก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยคือต้องบอกว่านี่เป็นสงครามที่ไม่สมมาตรของจริงเลยสหรัฐเนี่ยแน่นอนว่าเหนือกว่าทุกด้านในเรื่องเทคโนโลยีทั้งกองทัพอากาศกองทัพเรือโดรนต่างๆแต่อิหร่านเองเขาก็มีไพ่ตายในมือเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่ได้เปรียบมากๆประชากรจำนวนมหาศาลที่พร้อมจะต่อต้านแล้วก็เครือข่ายพันธมิตรที่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคเลยแถมยังมีคลังขีปนาวุธขนาดใหญ่อีกด้วยและนี่แหละครับคือความท้าทายที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเลยของการบุกแบบเต็มรูปแบบคือต้องนึกภาพตามนะครับว่าอิหร่านเนี่ยทั้งใหญ่กว่าและมีประชากรเยอะกว่าอิรักกับอัฟกานิสถาน2ประเทศรวมกันซะอีกการที่จะเข้าไปยึดครองแล้วควบคุมพื้นที่ที่มันใหญ่ขนาดนี้ไว้ให้ได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับแล้วถ้าโดนบุกจริงๆอิหร่านจะตอบโต้ยังไงพวกเขามียุทธศาสตร์การป้องกันที่วางเอาไว้เป็นชั้นๆเลยนะครับเพื่อรับมือกับศัตรูที่เหนือกว่าทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะการแรกเลยของการตอบโต้ก็คือการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลครับซึ่งมันก็เหมือนกับการลากทั้งภูมิภาคเข้ามาในสงครามนี้ด้วยเลยทั้งฐานทัพสหรัฐที่อยู่ในตะวันออกกลางกองเรือในอ่าวเปอร์เซียหรือแม้กระทั่งพันธมิตรคนสำคัญอย่างอิสราเอลและซาอุดิอาระเบียก็จะตกเป็นเป้าหมายทั้งหมดต่อมาด่านที่2ก็คือการเปิดฉากสงครามตัวแทนครับคืออิหร่านอาจจะไม่ได้รบเองโดยตรงแต่จะใช้เครือข่ายพันธมิตรที่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคทั้งกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ในเลบานอนกลุ่มติดอาวุธในอิรักซีเรียแล้วก็เยเมนให้เปิดศึกในหลายๆแนวรบพร้อมกันนี่เป็นวิธีบั่นทอนกำลังของสหรัฐโดยที่อิหร่านเองแทบจะไม่ต้องเสียทหารของตัวเองเลยและด่านสุดท้ายครับอันนี้คือกับดักทางยุทธศาสตร์ที่จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งโลกเลยนะฮะลองนึกภาพตามดูนะครับถ้าช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญมากๆถูกปิดหรือมีการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญทั่วโลกต้องหยุดชะงักบอกได้เลยว่านี่คือสงครามที่ทุกคนจะได้รับผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพอเราเอาทุกอย่างมาประกอบภาพรวมกันบทสรุปมันก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าเนี่ยจะเป็นสงครามที่ไม่มีใครชนะอย่างแท้จริงมีแต่ความสูญเสียที่ยืดเยื้อและยาวนานไทม์ไลน์ของสงครามมันก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับช่วง6 เดือนแรกเนี่ยสหรัฐอาจจะดูเหมือนว่าคุมเกมได้หมดครองน่านฟ้าน่านน้ำได้แต่
หลังจากนั้นมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสงครามกองโจรในหลายพื้นที่ ซึ่งจะยืดเยื้อไปอีกอาจจะ 2-10 ปีเลยก็ได้ แล้วก็จะบั่นทอนทั้งงบประมาณและชีวิตคนอย่างมหาศาล ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างครับ ตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายคนอ้าปากค้างได้เลยนะฮะ ต้นทุนของสงครามครั้งนี้เนี่ยมีการประเมินขั้นต่ำไว้นะครับว่าน่าจะสูงถึง 2-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ โอ้โห มหาศาลจริง แล้วก็อย่าลืมเรื่องเศรษฐกิจโลกนะครับ ย้ำอีกทีว่าช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยเป็นเส้นทางที่น้ำมันประมาณ 20% ของทั้งโลกต้องผ่านนะครับ 20% แค่การปิดล้อมหรือทำให้เกิดความไม่แน่นอนในบริเวณนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งประฉูดแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงได้เลย ๆ ดังนั้นนะครับ บทสรุปในเชิงยุทธศาสตร์ มันจึงค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ สงครามยืดเยื้อที่บั่นทอนกำลังของทั้งสองฝ่ายไปเรื่อยๆ โดยที่ฝ่ายที่บุกเข้าไปเนี่ยก็จะไม่สามารถประกาศชัยชนะทางการเมืองที่เด็ดขาดได้อย่างแท้จริง แล้วทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ แล้วก็น่าขุบคิดจริงๆนะครับว่า ในสงครามแบบนี้เนี่ยคำว่าชัยชนะมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่